สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผลผลิตการเกษตรและปศุสัตว์ของเกษตรกรภายใต้โครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำปี 2562 โดยมีเกษตรกรจากอำเภอกำมะราไสยและอำเภอร่องคำเข้าร่วมโครงการจำนวน 4 รุ่นละ 20 รายรวม 80 รายในการจัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรและศึกษาทดลองการตลาดผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของตนเองเพื่อเป็นอาชีพของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ต่อไป